คัพเค้กช็อกโกแลตนุ่มๆง่ายๆวิธีการทำไม่ยุ่งยากคลิปนี้เอาใจคนชอบเค้กช็อกโกแลตค่ะคัพเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตกานาชแมคคาเดเมียและช็อกโกแลตชิพเนื้อเค้กนุ่มมากรสชาติหวานกำลังดีพร้อมแนะนำแพ็กเกจที่ใส่ใครพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการตีเนยจะใช้เป็นเนยเค็มตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวเมื่อเนยอ่อนนุ่มดีแล้วเราก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมถ้าไม่มีเนยเค็มสามารถใช้เนยจืดได้แล้วก็เพิ่มเกลือเล็กน้อยขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันและน้ำตาลทรายจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงตีจนส่วนผสมขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมต่อไปมาใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองใส่ลงไป1ฟองก่อนแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลางไม่ต้องตีส่วนผสมนานนะคะแค่พอเข้ากันก็พอเมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดเครื่องปาดชามผสมเราก็เตรียมใส่ไข่ฟองที่2ลงไปใส่ไข่ไก่ฟองที่2ลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นช็อกโกแลตตามชอบจากนั้นเราก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่แป้งมาใส่แป้งผสมรวมกันก่อนก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้นมผงสำหรับเบเกอรี่และเบกกิ้งโซดาคนส่วนผสมให้เข้ากันนำไปเทผ่านกระชอนร่อนแป้งแล้วร่อนแป้งลงไปในชามผสมใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายคนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่นมสดใส่นมลงไปจากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมโดยเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนการตีส่วนผสมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยต่อไปเรามาเตรียมพิมพ์เค้กจะใช้เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์8ทาด้วยเนยหรือน้ำมันให้ทั่วถ้วยโดยไม่ต้องใช้กระดาษรองอบก็ได้เสร็จแล้วเราก็มาตักส่วนผสมใส่ถ้วยเลยค่ะแต่ละถ้วยจะตักอยู่ที่ประมาณ 58-60 กรัมทำออกมาได้ทั้งหมด8ถ้วยพอดีตักใส่ถ้วยจนครบแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศหรือใช้ไม้สะอาดๆคนเพื่อไล่อากาศเพิ่มด้วยก็ได้เสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ20นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซตตัวเช็คสุกง่ายๆด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปตรงกลางถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วพักเค้กไว้ให้อุ่นหรือเย็นจากนั้นก็นำเค้กออกจากพิมพ์ง่ายๆด้วยการคว่ำลงไปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะรอให้อุ่นหรือว่าจะรอให้เย็นสนิทก็สามารถแต่งได้เลยค่ะเนื้อเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้นุ่มมากอบแล้วหน้าไม่ยุบก้นไม่หดต่อไปเตรียมช็อกโกแลตสำหรับตกแต่งหน้าเค้กนำดาร์กช็อกโกแลตและน้ำมันรำข้าวใส่รวมกันแล้วนำเข้าไมโครเวฟจากนั้นนำออกมาคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้อุ่นพักไว้แค่พออุ่นๆแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบ
อย่าปล่อยไว้จนเย็นสนิทไม่งั้นช็อกโกแลตจะแข็งบีบไม่ออก ตัดปลายถุงเราก็นำไปบีบให้เกิดลวดลายที่สวยงามบนหน้าเค้กมากน้อยตามชอบเลยค่ะ ตกแต่งด้านบนด้วยแมคคาเดเมียสับหยาบเป็นแมคคาเดเมียที่อบแล้วนะคะ ใส่มากน้อยตามชอบ ตามด้วยช็อกโกแลตชิพใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เนื้อเค้กนุ่ม เมื่อแต่งด้วยช็อกโกแลตด้านบนจะให้ความเข้มข้น แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยแมคคาเดเมียและช็อกโกแลตชิพจากทดลองใส่กล่องกระดาษ ขนาดประมาณ 9x9 นิ้ว และถ้วยพลาสติกเบอร์ M020 ก็สามารถใส่ได้พอดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูค่ะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ